พี่น้องฝนมื้อนี้ตอนนี้หิมะกำลังลงพี่น้องมาแล้วพี่น้องในที่สุดน้ำแข็งพี่น้องเต็มไปเลยเมื่อวานนี้ก็ถ่ายวิดีโออยู่สบายดีเครื่องมือโบราณนี่ค่อยกันคินอัพแล้วพี่น้องเลยแล้วปวดสโนดุดสโนวานคือแล้วพี่น้องนี่ก็จะเข้าเงินแล้วเพราะว่าวานคือคินอัพอย่างแล้วทุกอย่างงานกระปิดโรงเรียนเอาบายบายพี่น้อง